แกงบวชจุ๊บแช่พี่น้องชมพักปิวพี่น้องไปชมพักปิวที่แซ่บพี่น้องแกงเห็ดบวชบ้านเฮาพี่น้องยังทันปรุงพี่น้องแล้วก็ใส่ผักปีกับกระเบือพี่น้องนิดนึงนะพี่น้องพี่น้องในเบื้องกินข้าวกันแน่พี่น้องสบายดีพี่น้องแกงเห็ดแกงบวชอาหารบ้านๆเฮาพี่น้องเอาแกงแล้วพี่น้องตักให้ถ้วยพี่น้อง